สวัสดีครับวันนี้ผมมาร้านเพื่อนนะครับที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับอยู่สกลนครนะครับวันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องของการที่เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะแน่ชัดนะครับกับเจ้า KSR นะครับถือว่าเป็นรถมินิสปอร์ตในตำนานรุ่นนี้เป็นตัว 2012 นะครับปีนี้ใช้มาเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเรื่องของเครื่องข้างในเลยนะครับเปลี่ยนเพียงแค่น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มีการซ่อมสปริงขาสตาร์ทครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนนะครับเปลี่ยนกองน้ำมันเครื่องเป็นรถขนาด110 cc นะครับจากคาวาซากินะครับต้นตำรับของมินิสปอร์ตคนในตำนานนะครับ ปัญหาที่เป็นเสียงดังเกิดจากอะไรนะครับตัวดันโซ่ครับโซ่เราลิ้นนะครับก็จะซื้อมาแล้วครับอันนี้เป็นอย่างพอใช้นะครับครับผมถ้าของแท้คาวาอยู่ที่800 บาทนะครับอันนี้อยู่ที่300นะครับรถดีมีในตำนานนะครับกับมินิสปอร์ตKSRรุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2012 นะครับเป็นที่ตัวดันโซ่เหลาลิ้นนะครับทำนานไปเสียงมันจะติ๊ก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 เพราะว่ามันจะหย่อนงานดีมีคุณภาพนะครับอะไรก็ใช้ของดีนะครับราคาย่อมเยามีปัญหาเรื่องรถจักรยานยนต์นะครับมาได้เลยครับตรงหน้าโรงแรม MJ สกลนครนะครับถนนคูเมืองนะฮะรถรถในร้านรถคันไหนนี่ครับดูลูกค้านะครับรถลูกค้าเยอะมากครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีพนักงานนะครับคอยช่วยนะครับมาเลยงานซ่อมไว้ใจเราได้นะครับออกเสียงอยู่ปะออกไม่ได้ออกเสียงอันนี้ออกเสียงครับเมื่อวานนะครับไปต่อพรบต่อทะเบียนไม่ได้นะครับบอกว่าสีรถไม่ตรงนะครับเพราะว่าในเล่มเขียนแค่สีขาวแต่รถผมมีสีดำเยอะกว่าสีขาวนะครับซึ่งเป็นข้อผิดพลาดของทางห้างร้านนะครับตอนที่เราออกรถเราต้องสังเกตดีๆนะครับหรือว่าใครที่ซื้อสดเลยโอนเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูว่าในเล่มเนี่ยนะครับระบุไว้กี่สีนะครับแล้วก็เวลาเราดาวหรือว่าผ่อนเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเขียนไว้กี่สีนะครับคือจริงๆมันไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมายนะครับแต่มันเสียเวลาในการดำเนินการนะครับมาลุ้นกันครับว่าจะหายไม่หายครับหายนะครับแต่เราก็อีกไม่นานแล้วคงได้เปลี่ยนโซ่นะครับหายเกงโซ่หายไปแล้วครับเฮ้ยขี้เบิ้งให้นะเฮ้ยว่ามันยังไง